เมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา มีภาพหนึ่งปรากฏขึ้นบนโลกออนไลน์ นั่นคือประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์กำลังยืนสนทนากับสิ่งมีชีวิตปริศนาในสถานที่ที่ดูคล้ายพื้นที่ส่วนตัวภายในทำเนียบขาว สิ่งมีชีวิตทั้งสองมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ พวกเขามีร่างกายสูงโปร่ง ผิวขาวซีดผิดธรรมชาติ เส้นผมสีขาวยาวสลวย ใบหน้าเรียวยาว ดวงตาลึก และแทบไม่มีร่องรอยของอารมณ์บนใบหน้า ทั้งสองสวมเครื่องแต่งกายสีแดงเข้ม ประดับลวดลายสีทอง คล้ายเครื่องแบบชั้นสูง จนดูราวกับหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟบนโลกออนไลน์ ผู้คนจำนวนมากระบุว่าสิ่งมีชีวิตในภาพอาจเป็นนอร์ดิกเอเลียนมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์หนึ่งที่ถูกกล่าวถึงในตำนาน UFO มานานหลายสิบปี แต่หลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่มันกลายเป็นกระแสไวรัลทันทีมีคนเชื่อว่านี่คือภาพหลุดครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์และรัฐบาลสหรัฐกำลังปิดบังความจริงบางอย่างวันนี้ Decoding News จะพาคุณไปถอดรหัสเรื่องนี้พร้อมกันมีผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบภาพดิจิทัลได้วิเคราะห์ภาพดังกล่าวและพบว่าภาพทั้งหมดถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ไม่มีหลักฐานว่าการพบกันในภาพเคยเกิดขึ้นจริงแล้วเรื่องควรจะจบลงตรงนี้แต่กลับไม่จบเพราะในช่วงเวลาเดียวกันมีอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองอดีตทหารและนักวิทยาศาสตร์หลายคนออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า Non-Human Intelligence หรือ NHI จนทำให้คำถามเรื่องมนุษย์ต่างดาวกลับมาอยู่ในความสนใจของคนทั่วโลกอีกครั้งในอดีตเวลาพูดถึงเอเลี่ยนเรามักนึกถึงมนุษย์ต่างดาวจากดาวดวงอื่นแต่ในปัจจุบันหน่วยงานหลายแห่งในสหรัฐเริ่มใช้คำใหม่คือ NHI หรือ Non-Human Intelligence แปลตรงตัวว่าสติปัญญาที่ไม่ใช่มนุษย์คำนี้ถูกใช้เพื่ออธิบายสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งใดก็ตามที่แสดงถึงความฉลาดระดับสูงแต่ไม่ได้มีต้นกำเนิดจากมนุษย์หนึ่งในบุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือดรฮาพูทอฟนักฟิสิกส์และอดีตที่ปรึกษาโครงการศึกษาปรากฏการณ์ UAP ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเขาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ The Diary of a CEO โดยอ้างถึงข้อมูลภายในที่ระบุว่ารัฐบาลสหรัฐอาจมีชิ้นส่วนชีวภาพของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์อยู่ในครอบครองและยังมีการกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตอย่างน้อย4กลุ่มแม้ข้อมูลเหล่านี้จะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเราอาจไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลจากข้อมูลที่ถูกเผยแพร่ในวงการศึกษา UFO มีการพูดถึงสิ่งมีชีวิตหลัก4กลุ่มกลุ่มแรกนอร์ดิกรูปร่างสูงผิวขาวผมสีบลอนด์และมีลักษณะใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุดซึ่งตรงกับสิ่งมีชีวิตในภาพไวรัลของทรัมป์กลุ่มที่2เกรย์มนุษย์ต่างดาวหัวโตดวงตาสีดำขนาดใหญ่ผิวสีเทานี่คือภาพจำของเอเลี่ยนที่เราพบเห็นในภาพยนตร์และสื่อจำนวนมากกลุ่มที่3เรปทิเลียนสิ่งมีชีวิตคล้ายสัตว์เลื้อยคลานเป็นหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดบนโลกออนไลน์และกลุ่มสุดท้าย Insectoid สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายแมลงบางรายงานเปรียบเทียบว่าคล้ายตั๊กแตนตำข้าวขนาดใหญ่อย่างไรก็ตามต้องย้ำอีกครั้งว่าจนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถยืนยันการมีอยู่จริงของสิ่งมีชีวิตทั้ง4กลุ่มนี้ได้อีกหนึ่งข้อมูลที่ถูกพูดถึงอย่างมากมาจากลินบูแคนนันอดีตเจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนและปฏิบัติการมองเห็นระยะไกลหรือ Remote Viewing เขาอ้างว่าหน่วยงานบางแห่งเคยศึกษา DNA ของมนุษย์เพื่อค้นหาความเชื่อมโยงทางพันธุกรรมระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์แม้คำกล่าวอ้างนี้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันแต่ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาทุกวันนี้มีคนจำนวนมากส่งข้อมูล DNA ของตัวเองให้บริษัทเอกชนเพื่อค้นหาบรรพบุรุษหรือตรวจสอบสุขภาพแล้วข้อมูลเหล่านั้นถูกเก็บรักษาไว้อย่างไรและใครคือผู้ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารัฐบาลสหรัฐได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ UAP หรือปรากฏการณ์ผิดปกติที่ระบุอัตลักษณ์ไม่ได้มากขึ้นมีการเผยแพร่วิดีโอรายงานและเอกสารบางส่วนที่เคยเป็นความลับต่อสาธารณชน
เป้าหมายคือการเพิ่มความโปร่งใสและศึกษาปรากฏการณ์ที่ยังไม่สามารถอธิบายได้แต่สิ่งสำคัญที่ต้องแยกให้ออกคือการเปิดเผยข้อมูล UAP ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลสหรัฐยืนยันการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวสิ่งที่ยืนยันได้ในปัจจุบันคือมีเหตุการณ์บางอย่างที่ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์เท่านั้นแล้วคุณล่ะคิดว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงหรือไม่คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้านล่างและนี่คือ Decoding News รายการที่จะพาคุณถอดรหัสทุกคำทุกข่าวและทุกเรื่องราวที่โลกกำลังพูดถึง